วันนี้คุณสามารถติดตามเพจมิวสิกวิดีโอและความเคลื่อนไหวของทุกศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ที่คุณชอบอย่างที่ใจก่อนผ่านได้ที่ช่องแฟนเพจทางกล่องเพียงหนึ่งแจ้งเคเบิลทีวีทั่วประเทศหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน CNN Channel เพื่อรับชมได้ทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการได้ฟรีทางไอจีและ Google Play เดี๋ยวพี่ต้องจะแพงมาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเก็บช็อตเลยช็อตให้พี่ต้องเก็บช็อตหรือว่าเราจะนั่งก่อนแล้วเดี๋ยวไม่เยอะนะคนเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาCheese. Cheese. Yeah, this way. Last one. Oh, it's okay. Well, if we have to look back on ourselves. Look at Lorraine. Sit down and look at Lorraine. Rico. Open his tongue out. That's a good one. Look at the biscuit. Rico! Get the tongue in. Watch the bus. I'm not surprised. Come on. Hey, look. Get up. Go. The only way it's